ลตำรวจตรีอรุษแสงจันทร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสตูลนำเรือตรวจการของตำรวจตรวจคนเข้าเมืองพร้อมกำลังลงดูพื้นที่ล่อแหลมชั้นนอกและพื้นที่ชั้นในติดชายแดนลับเบอริสและรัฐเคดาประเทศมาเลเซียหลังการข่าวพบว่ากลุ่มแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายจะใช้ช่องทางธรรมชาติอย่างตำบลตันหยงโปซึ่งมีลำคลองน้อยใหญ่และใกล้ชุมชนหมู่บ้านเมืองเล็ดลอดขึ้นฝั่งมาได้โดยไม่ผ่านการคัดกรองโรคปฏิบัติการทำงานปกป้องชายแดนเชิงรุกหลายหน่วยความมั่นคงวางแผนสกัดกั้นทุกช่องทางธรรมชาติโดยเฉพาะทางทะเลซึ่งเป็นพื้นที่กว้างยากต่อการควบคุมทำให้การทำงานด้านการข่าวการเพิ่มความถี่ในการลงตรวจตราเฝ้าระวังบุคคลต้องห้ามซุกซ่อนหลบหนีมากับเรือประมงหรือเรือสินค้าได้ไปเมื่อไหร่ออกไปเมื่อไหร่อ่ะตรวจค้นเลยค่ะพี่